한밤에 나 홀로 너를 생각하네 이런 기분 설명할 수 없어 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과เอาอุปกรณ์เก่าๆมาซ่อมนะน้องแมวเขาว่าช่วยซ่อมตกเบ็ดตกปลาไม่ใช่ตกแมวจ้าตกแมวมีโชว์ก็เล่นด้วยอันนี้เบ็ดสไลด์มันหักนะเอามาซ่อมไม่ตกปลาเล็กแมวดูนะติดแล้วได้หนึ่งตัวนี้ซ่อมได้ไม่เป็นไรมันตกล่องเฉยๆใช้การได้เหมือนเดิมแต่ตัวนี้คือไม่ได้เฟืองข้างในแกะออกมาแล้วหักเฟืองตัวนี้ก็หักไป2 ซี่แล้วก็เฟืองรองหมุนก็หักไปซี่หนึ่งคือมันต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเดียวอันนี้สรุปซ่อมไม่ได้เสียเพราะหักอันนี้ซ่อมได้แค่มันตกฟันเฟืองตกล่องแรงเยอะไปหน่อย시간이 지날수록 네가 보고 싶어 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아หน้าคนแกล้งแมวนะ